เจ้าแม่กวนอิมดวงวิญญาณของน้องดอกรักหลวงพ่อโอภาสีหลวงพ่อโอภาโสหลวงปู่ตูหลวงปู่รุ่นหลวงปู่เดินหลวงพระแม่โพธิ์สุดเจ้าอาจารย์ดำวัดห้วยสักบารมีธรรมของหลวงพ่อศิลาแรงแห่งวัดยุกพีและหลวงพ่อวัดโพเลี้ยวหลวงปู่เต้ายิ้มหลวงปู่เหรียญสมเด็จพระมหาเถรคำส่งรวมพระวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าสมเด็จพระเอกาทุกสมุทรสมเด็จพระจุฑากัลยาพระสุริยไทยพระเสี่ยงเมืองพระสุนเมืองดวงวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชดวงวิญญาณของพระยาพิชัยดาบหักดวงวิญญาณของขุนพันธรัตนราชเดชผู้ที่สร้างจตุคามรามเทพคนแรกของโลกผู้ดึกดังหนึ่งครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดวาอารามแห่งนี้ทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันคือน้องหลวงถาวรถาวโรตลอดไปถึงพูดผีปีศาจกินพรหมยมยักษ์เปรตอสุรกายนาคนาคาคุณทันพระภูมิเจ้าที่เท้าจารุมหาราชทั้งสี่มีเท้าทัตตะลึกเท้าวิรุฬเท้าวิปักษ์เท้าเวทวันทันยมพมาในนานเยเนวานทั้งหลายเทวดาที่รักษาร่างของพวกข้าพเจ้าทั้งหมดเจ้ากรรมนายเวรของพวกข้าพเจ้าทั้งปวงหมอตำเยก็ดีหมอหลวงก็ดีที่ทำคลอดให้พวกข้าพเจ้าออกมาจากท้องแม่ด้วยความปลอดภัยบารมีธรรมของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินหลวงปู่หมุนตลอดถึงดวงวิญญาณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชและอิติกุมารไทยเจดีย์จังหวัดเทโลลาพระราภาภวันตุเมธีตลอดถึงบารมีธรรมของแม่เพื่อทีเฮงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตประดิษฐานอยู่ที่วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบารมีธรรมของบุรพาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งจะเป็นฤาษีชีไพรเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลายทั้งปวงที่จังหวัดสงขลาทั้งหมดมีที่เขาอุดเป็นต้นที่จังหวัดภูเก็ตมีบารมีธรรมของหลวงพ่อแจ้งวัดฉลองและวัดพระนางสร้างดวงวิญญาณของท่านท้าวเทพสัตตีท้าวถีสุนทรเอ่ยนามมาก็ดีไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดีลืมก็ดีไม่ลืมก็ดีถือว่าเอ่ยพระนามเอ่ยนามมาแล้ววันนี้ข้าพเจ้าขอราชนานิมนต์เชิญท่านมาเพื่อมาช่วยปลุกเสกไม้มงคลนี้ให้เป็นไม้ที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิปาฏิหาริย์ถึงนั้นผู้ใดใครผู้หนึ่งพกพาติดตัวเข้าหรือสักการะบูชาก็ขอให้ท่านลูกเทวดาที่สิงสถิตประดิษฐานอยู่ที่ต้นไม้มงคลนี้จนเป็นบันดาลโชคลาภวาสนาบารมีให้บังเกิดมีขึ้นแก่ผู้นั้นอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มีสัตว์พยันอันตรายใดๆให้มีความร่มเย็นราบรื่นร่ำรวยไร้โรคาพยาธิแก่ผู้ที่ได้พบพาแม้สิ่งนี้จะเป็นไม้ก็ตามจะเป็นลูกขะก็ตามแต่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้อย่างน่าฟังอภิคเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมดาว่าต้นไม้เล็กน้อยใหญ่ทั้งหลายย่อมจะมีเทวดาสิงสถิตอยู่ทุกต้นส่วนเทวดาตนใดที่จะสิงสถิตต้นไม้ใดๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของเทวดาด้วยเช่นเทวดาหรือเทพที่สิงสถิตประดิษฐานอยู่ที่ต้นโพต้นไทรหรือที่เขาเรียกว่าอาชักปารานิโครกนั้นย่อมจะมีศักดิ์ใหญ่เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ดอกบัวอะไรก็ตามแต่ฉะนั้นต้นไม้เล็กน้อยใหญ่ทั้งหลายย่อมจะมีสิงสถิตเทวดาสิงสถิตอยู่เสมอเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทเมื่อไปพักพาอาศัยในป่าในดงจงอย่าเสือดไล่เขาอย่าทำลายเขาเธอจะต้องเจริญเมตตากรณียสูตรว่าเมตตันจะสัพพโรกัสสมิงมานะสัมภาวเยปริมาณังอุทมันโตเพื่อให้เทวดาเหล่านั้นมีความชื่นใจแม้แต่ไม้มงคลที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงอันประกอบด้วยปีพุทธิเนตรหรือปีไม้ลูกชิดูไทยหรือลูกสาครถิมพาลีหรือลูกสมบูรณ์ที่มานั่งร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ถือว่าเป็นมงคล
อันขอท่านลูกเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ชื่อว่าเจ้าพญาโครงเมืองหรือนางพญาโครงเมืองนี้หรือแม่หลงลูกลูกหลงแม่แม่รักลูกลูกรักแม่นี้จงรับเอาส่วนบุญส่วนกุศลด้วยดังนั้นเมื่อข้าพเจ้านิทานมาพอสมควรแล้วจึงขอสวดมนต์ถวายท่านพร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายแหล่ที่สถิตประดิษฐานอยู่ในศาลาหลังนี้หากการกระทำของพวกข้าพเจ้าบางอย่างไม่บังควรก็ขอให้พระเดชพระคุณจงลดโทษโดยข้าพเจ้ามีจิตที่บริสุทธิ์ไม่ได้ทำไปในเชิงธุรกิจแต่เพียงประการใดใครขอก็ให้ใครเจ้าก็ให้จะได้เอาเงินเหล่านั้นมาใช้จ่ายไปตามสถานภาพทำบุญสุนทานไปวันๆดังนั้นข้าพเจ้าจะขอสวดมนต์ถวายแด่ท่านด้วยความเคารพดังต่อไปนี้ยินดีมิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูงอนุตตรโลกุริยธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติภิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิงัตถปุริสบุกพลังเอระภะคะวะโตสาวกสังโฆปาหุไนโยปาหุไนโยจักขิไนโยมันเถรียปรณิโยมนุตลังบุญญาเขตังโลกัสสาติข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาอัญเชิญธงชัยของพระอรหันต์มาช่วยปลุกเสกไม้มงคลนี้ด้วยอันธรรมดาว่าความทุกข์ความยากความลำบากของมันผู้ใดใครผู้หนึ่งโบราณท่านกล่าวเอาไว้อย่างน่าฟังว่าถ้าหากว่าเจริญพุทธมนต์สองบทนี้แล้วคือธงชัยของพระอรหันต์แล้วความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดขึ้นแก่ผู้นั้นทันทีดังนั้นข้าพเจ้าจึงขออาราธนาอัญเชิญมาด้วยปลุกเสกต้นไม้มงคลนี้ด้วยวางุงสมาสมาธินิมิตสาอุทันตังพรีเมฆรังอุติกโกยระเสนมาลังธานาติธรรมวิชิตังทิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังครานิมาราดิเนขมพิโยติตสาปรัตติงโพรัมปนาระกมาคมทัพยาขังขันติรุทันตวิชินาทิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคราข้าพเจ้าขอราธนานิมนต์อิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางลำพูอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ข้าพเจ้าได้ถวายชีวิตไว้พร้อมด้วยร่างหลวงตาเสือด้วยหนามาด้วยปลุกเสกด้วยว่าพุทโธพุทธังนะกันตังอรังพุทโธนะโมพุทธยะพุทธามาอุนะโมพุทธายะมันผู้ใดใครผู้หนึ่งพกพาไม้มงคลนี้ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านด้วยประกาศหาเงินล้านของหลวงพ่อปานเหล่าวิรัตโยวิรโคนายังวิรัยสาวิรตาเสวิรตาสาวิรัยติโยพุทธสมานิมามาพุทธสาสโอวิรตโยวิรโคนายังวิรัยสาวิรตาเสวิรตาสาวิรัยติโยพุทธสมานิมามาพุทธสาสโอวิรตโยวิรโคนายังวิรัยสาวิรตาเสวิรตาสาวิรัยติโยพุทธสมานิมามาพุทธสาสโอสัมปจิตจามิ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 เพ่งกามามาวิวขอราชนาบารมีธรรมของหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ด้วยนะนะโมโพธิสัตว์อาคันติมายะอิติภควานขออาราธนานิมนต์บารมีธรรมของพระศิวลีเทพเจ้าแห่งโชคลาภช่วยมาปลุกเสกด้วยนะนาชาริตินาชาริตินาชาริติขออาราธ
สงวาจาสิทธิ์แห่งลุ่มน้ำปากพนังมาช่วยสุดเสกด้วยดาบุตรธรรมรังบุตโธธรรมังรังบุตโธสังฆังรังบุตโธประกาศิจันทสวนโดนาบุญญาบุตรมาอุณาบุทายาขอราชบารมีธรรมของอสีติมหาเถระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาช่วยสุดเสกด้วยนะอาเสติมาเสลังวันตามิทุลิมาเสติมาเสลังวันตามิตาลิมาเสติมาเสลังวันตามิขอเชิญบารมีธรรมของพระสมเด็จพระพุทธเจ้าโตมาช่วยสุดเสกด้วยนะบุตรกาโมละเพตุตังธนากาโมละเพตนามาเทกายกายยะเทวตังปีตังพุทธวังขอเชิญบารมีธรรมของท่านยมพบาลและนายนิบาลมาช่วยสุดเสกด้วยนะปะโตเมตังระเทวินังเพื่อโตจุติกิตาเมตาสิปานังเพื่อโตจุติขอเชิญดวงพระวิญญาณของเสด็จพ่อรอ5หรือพระพุทธเจ้าหลวงโปรดเมตตาสงสารเสด็จพระราชดำเนินมาสุดเสกด้วยนะพระพุทธเจ้าข้าพระสยามินโพโรเอเตพุทธาสัมมิเอเตอรหังกายังวรังอุโธนะมุขจปิยะเทวามนุตานังปิยะพระมาปิมุตตังปิยะนาคาตุปนานังปริปิยังกามามิยังขอราชนาบารมีธรรมของหลวงพ่อสุดวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้เป็นต้นตำรับเจ้าของวิชาธรรมกายมาปลุกเสกด้วยหนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังขอเชิญบารมีธรรมของท่านเท้าจาตุมหาราชทั้ง4อันมีเท้าทัตตรุเท้าวิรุฬเท้าวิปักและเท้าเวสสุวรรณมาช่วยปลุกเสกด้วยหนาจาตุมหาราชังวันตามิถุลิจาตุมหาราชังวันตามิตามิจาตุมหาราชังวันตามิข้าพเจ้าขอเชิญบารมีธรรมของพระภูมิเจ้าที่ในวัดวาอารามแห่งนี้มาช่วยปลุกเสกด้วยนะกิเกสะโลโภสิทัตโตมหากัตบะอิติสุขตัวนังปัตเวกุมภะปัจจุมาเทวาคมามิหังบุตังลุปเทวตานังมาลาบังเลกตังปวันตุเวตังลุปเทวตานังมาลาบังเลกตังปัสสังลุปเทวตานังมาตาลุอิติริติปุตตันมิตังติตรังเลกังชีวกากุมารวัจจานังวันทามิตุเตียมชีวกากุมารวัจจานังวันทามิตังชีวกากุมารวัจจานังวันทามิคุณพันละกะเตชะนังวันทามิตุเตียมคุณพันละกะเตชะนังวันทามิตาเตียมคุณพันละกะเตชะนังวันทามิอิติอิติตุตุตุหังเฮมาอุปาติกานังวันทามิตุเตียมเฮมาอุปาติกานังวันทามิตาเตียมเฮมาอุปาติกานังวันทามิอังกามินิโกเนวันทามิตุลิมจามินิโกเนวันทามิตาลิมจามินิโกเนวันทามิเมื่อท่านทั้งหลายได้มาปลุกเสกเรียบร้อยแล้วข้าพระพุทธเจ้าจะขอกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาท่านทั้งหลายดังต่อไปนี้อีกทั้งโดยญาตินังอีกทั้งเมญาตินังโหตุตุตาโหตุยาตายโยหากว่าใครเดินคุณใสบนดำลมเพลลมพัดหรือสิ่งลึกลับที่ไม่ดีไม่งามเข้ามาในเลือดเนื้อและในจิตวิญญาณของท่านทันทีที่พกพาไม้บนคนนี้ขอให้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นจะออกจากเลือดเนื้อจิตวิญญาณของมันผู้นั้นและให้ร่องรอยไว้กับกระแสลมอย่าให้หวนคืนมาและอย่าไปถูกต้องใครเขาอีกโดยประกาศถาถอนโหดถอนเสมา ดังต่อนี้สมุนายะสมุกติสมุกตาปฏิเสธมายังไม่วังนี้นักเรียนมุสลิมตาพายาลุกลอยเพียรด้วยนาบุตรทายายาตาบุตรนักพุทธังจะกามิธรรมังจะกามิสังฆังจะกามิเอกาเสติปฏิทินีเอขัดมิเปย์เปย์นามาบะนาโมพุทธายะยะตาพุทโธนะหากใครพาพกพาไม้บนคนนี้ถ้าเดินก็สุดข้าวก็สันแทรกกระราหูเสวยอายุก็ขอให้พระราหูจงกลายมาเป็นนิสเสียด้วยประกาศถาบูชาพระราหูดังต่อไปนี้กินสันตนวราหูสุริยังมันจะได้สังกัลุโกอากามาเป็นเวทวาติสติกินสันตนวราหูจันทังมันจะได้สังกัลุโกอากามากินเวทวาติตาเวรมุตาทีวันโตนันทุกในพุทธกาลาภิมีเวทโลติมันจะยันติมันติมันผู้ใดใครผู้หนึ่งที่มีความจำหลงลืมไม่แม่นยำคล้ายๆจะเป็นอัลไซเมอร์หรือคล้ายๆกับปัญญาอ่อนหากว่าเอาไม้ชี้แช่น้ำแล้วกินก็ขอให้มันผู้นั้นจงเป็นผู้อย่างรู้ความดีมีความเฉลียวฉลาดในทุกๆทางให้มีสติปัญญาไหลมาเหมือนดังกับห่วงน้ำอันโอภะมีโอภาสที่สว่างไสว
ด้วยประกาศถาอย่างรู้คว้าดินภูริปัญญามหายานังอาการเศร้าเยสาจักรวาลจายาวทิวังพวัตุเมเนท่านใดที่พกพาไม้มงคลนี้ก็ขอให้กลายเป็นราชสีห์เหยียบเมฆอย่าเดินทางไปไหนแห่งใดก็ตามแต่ขอเป็นที่รักใคร่ในหลงเสน่หาแก่มนุษย์และมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเล็กน้อยใหญ่ทั้งหลายเกรงใจอยู่ในทีโดยประกาศถาราชสีห์เหยียบเมฆตั้งแต่นี้เอวังราชสีโอสียนาทังสียนาตกังสียเมสียเตเจนานังวราชเดวอิติตบุธังอิติปธรรมังอิติเมตุรัตตะบัตตะตัวประทัตตาเทวมุตตานังกุโตภวติมาอุปจามาเลสิเดนะตุปตุตะโพธิมุตตะมังจตุสัตตังประกาศเสติท่านผู้ใดใครผู้หนึ่งที่พกพาไม้มงคลนี้ก็ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์แต่มนุษย์สัตว์เดรัจฉานเล็กน้อยใหญ่ทั้งหลายทำมาหากินอะไรก็ขอเจริญงอกงามด้วยประกาศฐานะเมตตามหานิยมอันเป็นของเก่านะที่โมชนพุทธเป็นอายุเกศคนเพื่อทำเงินทานในเรื่องยักษ์กระถือเรื่องไปน่าจับจิตโมจับใจเพื่อใกล้ทรมานยักษ์บุรุษที่ชายทั้งหลายเพื่อทั้งเป็นทั้งเป็นมนุษย์มนุษย์สัตว์เดรัจฉานเล็กน้อยใหญ่จนมารักเมตตาสงสารบุคคลที่พกพาไม้มงคลนี้จนสิ้นจะมาเชื่อมุขผู้ประจำกิจกรรมมาท่านผู้ใดใครผู้หนึ่งที่พกพาไม้มงคลนี้จนกลายเป็นนางกวักแต่ขายของหรือจะทำสิ่งใดก็ขอเจริญงอกงามด้วยประกาศฐานางบอกว่าโอ้ปู่เจ้าเขาเขียวยังมีลูกสาวคนเดียวที่ว่านางกวักใครเห็นใครรักใครทักที่นางโอมพระพาหล่นไปข้าถึงนมแม่ในเงินเป็นแท้กันมือทองในเงินมันเป็นกองได้ทองมันเป็นงาให้มีโชคมีลาภนักนางกวักเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณโอกาสแบบนี้ก็กับผมจะกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปหักท่านการที่ข้าพระพุทธเจ้าใช้ประกาศฐานของท่านสมมุติว่าท่านไม่เห็นด้วยก็โปรดเมตตาสงสารจะลงโทษจะลงธรรมขอเจ้าของประกาศฐานทั้งหมดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าอาราธนานิมนต์เชิญมาจงรับส่วนบุญส่วนผลดังที่พวกข้าพระพุทธเจ้าจะกรวดน้ำไปให้ดังต่อไปนี้อีกทั้งโดยยาตินังวัตถุปิตาวัตถุยาตายโยอีกทั้งเมยาตินังวัตถุปิตาวัตถุยาตายโยณโอกาสตัดนี้ข้าพเจ้าจะขอตั้งสัจจาธิษฐานว่าคำอธิษฐานอะไรของพวกข้าพเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงที่มีมาในอดีตตราบเท่าปัจจุบันณวันนี้เวลานี้ตรงนี้ข้าพเจ้าขอยังยืนยันคำอธิษฐานนั้นยังยืนยันการขอพรนั้นไม่รู้สิ้นไม่รู้สุดขอท่านทั้งหลายโปรดเมตตาสงสารจงให้พรนั้นแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหมดให้ตรงนี้ให้เวลานี้ให้เดี๋ยวนี้ดังนั้นพวกข้าพเจ้าจะขอถวายพรแด่ท่านคืนพรอะไรที่พวกข้าพเจ้าสวดถวายท่านขอให้พรนั้นจะกลับมาหาพวกข้าพเจ้าทันทีที่สวดจบลงดังต่อไปนี้สัมพุทธิตาเดชตาริเทระตาปัพุทธิตาสัพพะโสขุนาวิภาสัมมโตนาลุตตโมมาละวังสัพพะทุติภวันตุเมเตโอมอุอามานะโมพุทธายะสัสมังอิติปิโสวิเศษอิเศษพุทธนาเมเมนะพุทธังโสอิอุอาคาสะอาคาสะอุคาสะอุวัจโรกะนะโมพุทธายะนะมะเบสังมุขาสัพพาระเตจัสังมุขารารังสุขโลภะวาเมตติจิตตามะติตังปุยังอายะทาสิริอายุจวันโนยภูปังอุตติจยสวัสดิ์สวัสดิ์จะมายุจะเทวเทธีอายุวันโนทุขังพลังโลภาวิยาทิวินาศโลกัตรุวินาศบาลาบุลาบาลาบังเตวิมากมุตุอายุวันโนทุขังพลังท่านใดก็ตามแต่ที่เป็นโรคประสาทจิตประสาทใจประสาทหลอนโรคหวาดระแวงโรควิตกกังวลโรคเครียดโรคนอนไม่หลับทันทีที่พกพาไม้นี้ก็ขอให้โรคเหล่านั้นจงจางหายสิ้นด้วยประกาศฐานล้างบางว่าบังคูลังมาตโลเวสวดูนะก็เป็นวิสากตาวะโหมีมายะทิมนาทิมาเอวธรรมะภูวะละคะนำพุทธิมาการสร้างเปยฆาปรายตนีท่านใดที่มีศัตรูก็ขอให้ศัตรูกลายเป็นมิตรเสียหากมีเรื่องบาดหมางอันใดกันก็ขอให้ปรองดองกันได้อย่าสร้างเวรอย่าสร้างกรรมต่อไปซึ่งกันเลยด้วยประการท้าผูกจิตผูกใจศัตรูญาณพุทธังญาณธรรมัง
ยาณสังฆังสัตตุขังกระดังโสปีปตาธรรมสังฆังประเดติเมเตภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรร